ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาปากโพแล้วทำไมต้องรู้ลมหายใจเพราะพระศาสดาเองก็ใช้ลมหายใจพระองค์ตรัสเองว่าก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายหากพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากและจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซร้อานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดีดังนั้นพระผู้มีพระภาคมอบพระนามของพระองค์ไว้ให้กับมรรควิธีอันนี้คือพระองค์เรียกอานาปานสติอีกอย่างว่าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตเรียกว่าเป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลแล้วก็ตรัสบอกอานิสงส์ของอานาปานสติไว้มากมายอานาปานสติทำยังไงพระองค์ก็สอนภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้าทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออกนี่ทำอย่างนี้หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ตลอดที่ลมหายใจจะยาวก็ตามจะสั้นก็ตามพระองค์บอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ขณะที่โยมเอาใจมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกเนี่ยชื่อว่าเราเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสแล้วชื่อว่าเรามีสัมปชัญญะแล้วเรามีสติแล้วเรานำความไม่ยินดีหรือความยินดีในโลกออกได้แล้วเราเป็นผู้อยู่อุเบกขาแล้วอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันและมีสติสัมปชัญญะแล้วนี่ง่ายที่สุดเลยการทำความเพียรทำแค่นี้รู้ลมหายใจเข้าออกชื่อว่าปรารภความเพียรแล้วขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกชื่อว่าอะไรชื่อว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์อย่างที่ประธานในงานกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์เป็นยังไงเราสำรวมใจอยู่กับกายอานาปานสติถูกเรียกอย่างว่ากายคตาสติเอาจิตอยู่กับกายการเอาจิตอยู่กับกายจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ไม่ประมาทเรียกว่าเรากำลังสังวรสำรวมอินทรีย์ไม่ปล่อยให้จิตเนี่ยฟุ้งไปนะฟุ้งไปในอารมณ์เดี๋ยวมันไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตบ้างไปปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้สุขบ้างทุกข์บ้างชีวิตเลยมีความทุกข์สัตว์ทั้งหลายเลยเป็นไปตามอารมณ์นั่นแหละคือกรรมและกรรมนั่นแหละคือภพเรากำลังสร้างภพอยู่ตลอดเวลาเรากำลังสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลาเพราะพระองค์บอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณนะทุกครั้งที่เราคิดนั่นคืออารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้วและตรงนั้นเป็นที่ตั้งวิญญาณเป็นภพเป็นที่เกิดนะและตรงนั้นคือมีกรรมแล้วนะดังนั้นเราต้องการมาสร้างกรรมดีเราต้องการมาสร้างกรรมดีเราสร้างกรรมทั้งดีทั้งชั่วกรรมดีที่แท้จริงคืออะไรกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงนะพระองค์บอกว่ากองกุศลที่แท้จริงคือ
ทราบไหมสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่เนี่ยถูกอธิบายด้วยอานาปานสติดังนั้นขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเท่ากับเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ขณะที่เรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่คือเราอยู่กับกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงดังนั้นอยากสร้างบุญสร้างกุศลง่ายสุดเลยกลับมาอยู่กับกองกุศลคือลมหายใจเข้าลมหายใจออกชื่อว่าปรารภความเพียรด้วยชื่อว่าสังวรสำรวมอินทรีย์ด้วยชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทด้วยเห็นนะได้ครบเลยชื่อว่าเป็นผู้อยู่กับปัจจุบันเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตอยู่กับปัจจุบันนะทำปัจจุบันให้ดีดังนั้นถ้าปัจจุบันดีมีแต่กุศลจิตมีแต่กุศลวาจาเป็นอกุศลไม่ได้กายก็เป็นอกุศลไม่ได้นะนี่พระองค์จึงให้เราคุมใจทีนี้ใจเราเนี่ยเราก็มีเรียกอะไรเรียกจิตบ้างเรียกมโนบ้างเรียกวิญญาณบ้างไอ้สามตัวนี้มันต่างกันยังไงสามตัวเนี่ยเหมือนกันนะจิตมโนวิญญาณเนี่ยอันเดียวกันนะพระองค์อธิบายด้วยลำแสงนะแสงของดวงอาทิตย์หรือเหมือนกับอันนี้ส่องไปโยมเห็นสีเขียวไหมเห็นกันไหมนี่สีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวดับไปสีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวมีเพราะอะไรเพราะมันมีลำแสงใช่ไหมมีลำแสงนี้ต้องชนใช่ไหมถ้าเอากระดาษไปอย่างนี้มีเขียวไหมไม่มีลงมาชนปุ๊บมีสีเขียวเนี่ยพระเจ้าเรียกรัศมีหรือเปรียบเหมือนวิญญาณแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้งส่วนลำแสงเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนใจมโนใจมีอาการโน้มไปเปรียบเหมือนแสงที่กำลังพุ่งไปแล้วกระทบกับฉากการกระทบเรียกผัสสะหรือสัมผัสทางตาสัมผัสทางหูสัมผัสทางจมูกลิ้นกายและใจต้องมีใจไปสู่คลองแห่งจักขุการรู้แจ้งทางตาจึงเกิดขึ้นได้บอกกับพระสารีบุตรถ้าตาดีรูปมีแต่ใจไม่มาสู่คลองแห่งจักขุการเห็นจะเกิดขึ้นได้ไหมพระสารีบุตรบอกไม่ได้ผัสสะทุกครั้งต้องมี3องค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งเสียผัสสะมีไม่ได้วิญญาณมีลูกตามีแต่รูปไม่มีการรู้แจ้งทางรูปเกิดไม่ได้รูปมีใจมีแต่ตาบอดนะตาเสียการเห็นเกิดขึ้นไม่ได้องค์ประกอบของสัมผัสทุกครั้งต้องมี3เสมอองค์ประกอบทางใจต้องมี1มีลำแสง2มีฉากคือธรรมังหรือนามธรรม3มีรัศมีคือมโนวิญญาณแสงสีเขียวนี้เป็นสีเขียวเพราะลำแสงเป็นสีเขียวของลำแสงที่มันประกายออกไปเรียกรัศมีบาลีใช้คำว่ารัศมีนะซึ่งรัศมีนี้จะไม่มีถ้าไม่มีฉากตัวฉากถูกแบ่งเป็น4ที่ตั้งของรัศมีหรือที่ตั้งของวิญญาณที่ตั้งของวิญญาณมี2นัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็น3นัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็น4นัยยะที่แบ่งเป็น3พระพุทธเจ้าจะอธิบายอย่างนี้พระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกสุริเยนะแสงอาทิตย์เนี่ยส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกถามสาวกว่ารอยแดดเนี่ยคือรัศมีของแสงเนี่ยจะปรากฏณที่ไหนสาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าค่ะพระองค์ถามต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงย่อมไปปรากฏที่ดินพระเจ้าค่ะพระองค์บอกสาวกว่าถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำพระเจ้าค่ะถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงย่อมไม่ปรากฏคือรอยแดดย่อมไม่ปรากฏ
โยมเคยเห็นรอยแดดบนผิวน้ำใช่ไหมนั่นน่ะรัศมีไปตั้งบนผิวน้ำเห็นนะพระเจ้าละเอียดรัศมีเคยตั้งที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพอฝาเรือนไม่มีแสงแดดก็พุ่งลงมาสู่ดินนะเหมือนกับอย่างเนี้ยถ้าเกิดอันนี้เป็นเหมือนฝาเรือนพอฝาเรือนไม่มีปุ๊บมันไปปรากฏที่ดินดินไม่มีไปปรากฏที่น้ำนะถ้าไม่มีฉากรัศมีหรือรอยแดดก็ไม่มีอันนี้คืออุปมาแห่งวิญญาณวิญญาณเรียกอย่างนี้ดังนั้นขณะที่ลำแสงพุ่งมาเนี่ยถูกเรียกว่าใจขณะที่มีการชนแล้วเกิดประกายคืออาการรับรู้เรียกวิญญาณวิญญาณจึงแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้งและกิริยาที่รู้แจ้งนี้ผูกติดกับอารมณ์ต่อไปเหมือนกับเรากำลังหลุดไปคิดแล้วเราคิดต่อนั่นน่ะผูกติดอารมณ์แล้วอันนั้นเรียกจิตซึ่งหมายถึงจิตเนี่ยกำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินความเพลินคือนันทิพระองค์เรียกธรรมราคะธรรมนันทิราคะคือกำหนัดด้วยความพอใจนันทิคือความเพลินดังนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจอยู่สักพักหนึ่งมันก็เลยหลุดไปคิดแล้วเราก็เพลินไปพอรู้ตัวสักพักหนึ่งต้องกลับมาอยู่ที่ลมเราก็ดึงกลับมาลมอีกความคิดนามธรรมก็ดับลมก็เกิดซึ่งลมคือรูปเกิดนามดับอยู่กับลมสักพักหนึ่งเลี้ยงไปได้แป๊บเดียวจิตดับอีกแล้วจิตก็เกิดใหม่ไปเกิดที่นามอีกคิดต่ออีกนี่ที่ตั้งของวิญญาณจึงมี3หรือมี4เวลา4พระพุทธเจ้าเชื่อมไปอย่างนี้พระองค์เชื่อมไปสู่เรื่องของที่ตั้งวิญญาณ4ที่ตั้งวิญญาณ4คืออะไรมีอยู่ในกายเราทั้งหมดพระองค์บอกว่ารูปเป็นหนึ่งในที่ตั้งของวิญญาณรูปคือร่างกายที่นั่งอยู่นี้จากนั้นเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่นี้เคยมีสุขไหมมีเคยมีทุกข์ไหมเฉยๆมีไหมมีเรียกเวทนามีความจำได้หมายรู้ในอดีตบ้างไหมมีคิดปรุงไปในอนาคตบ้างไหมมีเรียกสังขารอดีตเรียกสัญญาเห็นนะ4ตัวนี้เรียกว่าจัตตโสวิญญาณัตถิติโยที่ตั้งวิญญาณ4พระองค์เรียกจัตตโสคือ4วิญญาณัตถิติคือที่ตั้งวิญญาณ4เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยจิตมันจะหลุดไป4ที่เนี่ยถ้าไม่อยู่ที่กายก็ไปคิดอดีตไปคิดอนาคตไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมันจะวนอยู่แค่นี้นี่คือที่ไปของวิญญาณแต่วิญญาณเนี่ยเป็นผู้ที่วิ่งไปหรือเปล่าไม่ใช่อีกวิญญาณจะดับแล้ววิญญาณจะเกิดขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ยนะวิญญาณดวงที่รู้ลมเนี่ยจะดับแล้ววิญญาณดวงใหม่จะเกิดเวลาวิญญาณดวงใหม่เกิดมันจะเกิดเป็นมโนก่อนแล้วถึงจะเป็นวิญญาณเหมือนอย่างนี้เลยสีเขียวมีนะเสร็จแล้วสีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยหายไปแล้วไปเกิดสีเขียวที่กระดาษแผ่นล่างสีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยไม่ได้วิ่งเป็นแผ่นไปแปะข้างล่างถูกต้องไหมแต่สีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยมันดับไปก่อนแล้วมันไปเป็นลำแสงใหม่แล้วก็ไปเกิดสีเขียวใหม่ตรงนี้การเกาะลำแสงใหม่เนี่ยคือไปสร้างมโนใหม่ก่อนแต่นั้นจะเป็นวิญญาณได้ต้องเกิดมโนก่อนเกิดใจก่อนแล้วถึงมีการกระทบแล้วเป็นวิญญาณแล้วถึงผูกติดอารมณ์ไปเรียกว่าเป็นจิตดังนั้นที่ตั้งวิญญาณจะมี4ที่รูปเวทนาสัญญาสังขารซึ่งอยู่ในเราทั้งหมดเลยพวกเรามีธรรมชาตินี้ทั้งหมดที่ตั้งวิญญาณ4นี้เป็นภพเป็นที่เกิดของสัตว์พระองค์เปรียบเหมือนดินและดินนี้พระองค์ก็ขยายออกไปว่าดินนี้มี3แบบคือดินเลวดินปานกลางดินดีซึ่งเปรียบเหมือนภพ3
นะก็คือในพระสูตรนี้ในพระสูตรนี้เราก็จะเชื่อมพระสูตรนี้เข้ากับอีกพระสูตรหนึ่งนะคือพระสูตรนี้เข้ากับพระสูตรนี้อันนี้จะพูดเรื่องของกรรมไปสู่คำว่าภพนะอันนี้พูดเรื่องที่ตั้งวิญญาณนะที่ตั้งวิญญาณนั้นที่ตั้งวิญญาณมี4หรือแตกเป็น3ผืนนาเลวปานกลางดีลำแสงถูกปรับเป็นเมล็ดพืชเมล็ดพืชคือวิญญาณปลิวไปตั้งบนผืนนาและนี้คือกรรมพระองค์บอกกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคืออย่างในพืชอวิชชานิวรนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาความอยากนะเป็นเครื่องผูกพันธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามภพเกิดขึ้นภพใหม่ต่อไปอันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วและพระองค์เนี่ยก็โยงมาสู่การนึกคิดของเราเมื่อกี้อาตมาอธิบายถึงลำแสงซึ่งแสดงการเกิดขึ้นของวิญญาณก็คือต้องเป็นมโนก่อนแล้วเป็นวิญญาณแล้วก็เป็นจิตนะแล้ววิญญาณเนี่ยก็ตั้งอยู่ใน4ธาตุนี้นะ4ธาตุนี้ถูกแตกเป็น3ผืนนาเลวปานกลางดีนะ3ผืนนานี้ก็คือกามภพรูปภพอรูปภพภพถูกแตกออกมาเป็นแต่ละภพกามภพจะถูกแยกมาเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดานี้เป็นเทวดากามภพแล้วก็เป็นเทวดารูปภพพวกนี้ผืนนาปานกลางเทวดาอารูปนี่คือผืนนาดีนะ2อันนี้ต้องทำสมาธิได้นะต้องได้สมาธิถ้าไม่ได้สมาธิไปเป็นเทวดา2กลุ่มไม่ได้และทั้งหมดผืนนาทั้งหมดกลับมาอยู่ที่มนุษย์คนหนึ่งกำลังทำอะไรกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเป็นที่ตั้งของวิญญาณทุกครั้งที่คิดนึกเรื่องใดและนั่นคือกำลังสร้างภพหรือกำลังสร้างกรรมขึ้นมาดังนั้นกรรมก็คือตัวอารมณ์ของเรานั่นเองภพก็คืออารมณ์ของเราอารมณ์ดีคือกรรมดีอารมณ์ชั่วคือกรรมชั่วดีชั่วแบ่งกันที่ตรงไหนแบ่งกันอย่างละ10ฆ่าสัตว์ไหมลักทรัพย์ไหมประพฤติผิดในกามไหมพูดโกหกไหมนะพูดยุยงให้คนแตกกันไหมพูดคำหยาบไหมพูดเพ้อเจ้อไหมโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือเปล่ามีพยาบาทไหมมีมิจฉาทิฏฐิไหมโยมจะฆ่าสัตว์คิดก่อนไหมคิดโยมจะขโมยคิดก่อนไหมคิดนะจะโกหกคิดก่อนไหมคิดเห็นนะจะกินเหล้าคิดก่อนไหมคิดเห็นนะต้องหยุดความคิดนะดังนั้นความคิดอกุศลเกิดขึ้นต้องเป็นยังไงทิ้งละนันทิอย่าเพลินสำรวมอินทรีย์รู้ลมหายใจเข้าไว้ชีวิตจะดีขึ้นนะก็จะไม่ไปกินเหล้านะไม่เมาไม่ขาดสตินะก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจฝึกสำรวมใจอย่างเดียวทำบ่อยๆแล้วเป็นยังไงเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นนิสัยนิสัยฝั่งดีเรียกอะไรอุปนิสัยแต่ถ้าเราปล่อยให้นิสัยฝั่งเลวเกิดขึ้นฆ่าสัตว์เราก็ทำลักทรัพย์เราก็ทำประพฤติผิดในกามเราก็ทำอันนี้เป็นเกิดเป็นนิสัยแต่เป็นฝั่งอกุศลเรียกว่าอนุสัยนิสัยฝั่งเลวแต่ถ้านิสัยฝั่งดีเราฝึกใหม่รู้ลมหายใจเข้าไว้เจริญสติปัฏฐาน4เข้าไว้เป็นอุปนิสัยนะอุปนิสัยคือกุศลมูลที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏอนุสัยนิสัยฝั่งเลวเรียกอกุศลมูลที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันให้
กุศลธรรมหรืออกุศลธรรมเกิดขึ้นในปัจจุบันสิ่งนี้แก้ไขได้แก้ได้ด้วยอานาปานสติอานาปานสติอย่างเดียวดับอกุศลได้ทุกชนิดพระองค์เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไประงับไปตามควรแก่ฐานะอานาปานสติอย่างเดียวนั้นทำแล้วได้ถึงอรหัตผลได้ถึงมรรคผลนิพพานเลยสามารถทำได้ทุกอิริยาบถเดินก็ทำได้เพราะเวลาเดินโยมก็หายใจใช่ไหมเวลายืนโยมหายใจไหมหายใจเวลานั่งหายใจไหมหายใจเวลานอนหายใจไหมหายใจดังนั้นภาวนาได้ทุกที่ทีนี้ลองกลับไปดูภพที่พระองค์แตกออกมาเป็นรูปธรรมเป็นการได้อัตภาพในกามภพเนี่ยจะถูกแยกเป็น5คติกามภพถูกแยกเป็น5คติคืออะไรคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพทำอะไรแล้วได้ก้อนนี้ทำอะไรแล้วจะได้ก้อนนี้2ก้อนใหญ่ๆพระองค์เอากุศลกรรมบท10มาเป็นตัววัดกุศลกรรมบท10ถ้าเธอทำกุศลกรรมบท10นะอัตภาพ2อย่างนี้จะได้คือมนุษย์และเทวดาอันนี้ต้องกุศลกรรมบท10ถ้าโยมทำอกุศลกรรมบท10คติ3อย่างจะเกิดขึ้นนะคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเพราะอารมณ์โยมเป็นผืนนาเลวฝั่งอกุศลนะอันนี้ถ้าโยมอยากไปเกิดโยมต้องสร้างอกุศล10อย่างนะเลือกเอาได้เลยอยากลงทุกขติก็สร้าง10อย่างนี้นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยจึงปรากฏเพราะอกุศลกรรมบท10นี่พระเจ้าตรัสไว้ดังนั้นถ้าอยากเป็นมนุษย์เป็นเทวดาสร้างกุศลกรรมบท10หรืออีกนัยยะหนึ่งพระองค์แบ่งเป็นอะไรพระองค์แบ่งเป็นเรื่องของทานศีลภาวนานะแบ่งเป็นเรื่องของทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุ3นะทานให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาพระเจ้าบอกว่าให้ทานนิดหน่อยให้ทานนิดหน่อยให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยมาเกิดเป็นอะไรมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์นี่ทำ2อันนี้ต้องทำ2อันนะทั้งทานและศีลถ้าให้ทานพอประมาณนะให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณมาเกิดเป็นอะไรมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ส่วนดีอันนี้ส่วนชั่วรักษาให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งมาเกิดเป็นอะไรมาเกิดเป็นเทวดากามภพตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตติถ้าให้ทานเป็นอติเลกมากขึ้นไปอีกรักษาศีลเป็นอติเลกต้องทำคู่กันนะ2อย่าง จะมาเกิดเป็นเทวดาในชั้นกามภพเป็นราชาของเทวดาในชั้นกามภพนะพวกเท้าสักกะเทวราชพวกนี้ราชาของชั้นดาวดึงส์พวกนี้ให้ทานอติเลกรักษาศีลอติเลกแต่เขาไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยพวกนี้ไม่ภาวนาเทวดากามภพทำแค่2อย่างทานกับศีลแต่ถ้าโยมไม่รักษาศีลให้ทานอย่างเดียวได้อะไรพระองค์บอกว่าจะมาเกิดเป็นเดรัจฉานแต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉานทีนี้เราเลือกเกิดได้ละเพราะโยมรู้เหตุปัจจัยนะของการมาเกิดในภพนั้นๆดังนั้นจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเลือกเกิดได้ถ้าโยมมีสุตตะของตถาคต
เพราะโยมจะรู้ว่าสร้างเหตุอันนี้ไปเกิดตรงนี้สร้างเหตุตรงนี้มาเกิดตรงนี้แล้วเราก็สร้างเหตุเอาเพราะเหตุเราสร้างได้ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุธรรมที่เกิดแต่เหตุพระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมที่เกิดแต่เหตุเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปตัวเนี้ยเรียกอิทัปปัจจยตานี้มีนี้มีนี้เกิดนี้เกิดนี้ไม่มีนี้ไม่มีนี้ดับนี้ดับเรารู้เหตุเกิดแล้วว่าเราจะไปภพภูมิไหนเราก็เลือกเอาทีนี้การอยู่กับลมหายใจเป็นกองกุศลที่แท้จริงจิตจะมีแต่กองกุศลถ้าอยากดับอกุศลเมื่อใดอยากสร้างบุญบารมีให้มากเมื่อใดอยู่กับลมหายใจและพออยู่บ่อยๆจะเกิดเป็นนิสัยเวลาตายจิตก็จะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจจิตอยู่กับลมได้จิตอยู่กับกายได้นะชื่อว่ามีกายคตาสติถ้าอยู่ได้จนกระทั่งตายพระองค์ยืนยันว่าเธอจะได้อมตะคือความไม่ตายนะ จะได้อมตะคือความไม่ตายพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้าเธอไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายเธอจะไม่ลืมอมตะคือจะได้อมตะชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะกายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วนั้นถ้าโยมซ่องเสพกายคตาสติชื่อว่าซ่องเสพอมตะและตัวนี้เป็นตัวคุ้มครองโยมที่แท้จริงไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆที่จะคุ้มครองเราได้เพราะว่าสุขทุกข์หรือกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีใครบันดาลไม่มีเทพมารพรหมใดๆบันดาลให้เราดีเราเลวได้นอกจากกายกรรมวจีกรรมของเราเองนะดังนั้นโยมต้องรู้เหตุปัจจัยที่ถูกต้องว่าเราจะดีจะเลวอนาคตเราจะดีเลวนั้นขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับกายกรรมกรรมทางกายวจีกรรมกรรมทางวาจาและมโนกรรมกรรมทางใจอย่าไปสร้างเหตุผิดไปวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานกันใหญ่เลยใช่ไหมแล้วก็คิดว่าสิ่งนั้นบันดาลได้แล้วเราก็ไปขอให้เป็นอย่างนี้ขอให้ฉันร่ำรวยขอให้ฉันได้ยศได้ตำแหน่งถูกลอตเตอรี่นั่นโน่นนี่เป็นไปได้ไหมพระเจ้าบอกไม่ได้พระเจ้าบอกเธอกำลังเข้าใจผิดเธอกำลังมีมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดเพราะสิ่งที่บันดาลคือกรรมของโยมเองสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้าโยมถูกพระเจ้าก็ผิดใช่ไหมพระเจ้าพูดผิดทันทีเลยจริงไหมแล้วพระเจ้าพูดผิดได้ไหมไม่ได้พระเจ้าพูดผิดไม่ได้พระเจ้าพูดมาแล้วเนี่ยอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ไม่มีใครติเตียนคำพระเจ้าได้เลยเพราะท่านพูดสัจจะความจริงตลอดดังนั้นขอให้เราพึ่งพาสิ่งที่ถูกต้องและจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเหมือนพระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมันโยมต้องการน้ำมันแต่เอาเม็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดทรายได้น้ำมันไหมไม่ได้แต่บุรุษอีกคนหนึ่งต้องการน้ำมันเหมือนกันเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดงาได้น้ำมันไหมได้เพราะเขาสร้างเหตุถูกเห็นไหมโยมอยากเจริญรุ่งเรืองสร้างเหตุถูกรักษาศีลห้านี่ไม่ใช่ไปวิ่งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางได้ไอ้ที่ได้มาเพราะกรรมไม่ใช่เพราะการบนบานศาลกล่าว
แล้วพอบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลได้ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกบางคนก็ไปหาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์สวนศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปจนจอมปลวกจนอะไรต่ออะไรนะไปกันพระศาสดาบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะนั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้เวลาบางทีโยมขับรถไปเจอต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสีมีคนทิ้งสารอะไรไปโยมก็ว่ายกันบีบแตรกันใช่ไหมจำเป็นไหมไม่จำเป็นโยมลองไม่บีบแตรสิจะตายไหมนะวัดไปเลยบอกอ้าววันนี้ตายกันวันนี้ยอมตายเชื่อพระพุทธเจ้านะไม่เอาละเดี๋ยวไอ้เพื่อนข้างๆสะกิดไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะมันจะมีคำที่แบบแปลกๆมาให้เราหวั่นไหวนะทีนี้ในความเป็นปุถุชนเนี่ยจะหวั่นไหวแต่ถ้าโยมเนี่ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสผิดไม่ได้ไม่งั้นพระเจ้าก็พูดผิดดังนั้นพระองค์เนี่ยไม่ให้พึ่งอะไรเลยไม่พึ่งอะไรบอกกับพระอานนท์ให้พึ่งอะไร พึ่งตนและพึ่งธรรมะนะพระองค์บอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่อย่าพึ่งอะไรนะนอกจากตนเองและธรรมะโยมอาจจะคิดว่าโอ้โหดิฉันยังเลวอยู่เลยผิดศีลผิดธรรมจะพึ่งตัวเองได้อย่างไรวิธีการพึ่งตนเองของพระศาสดาคือเจริญอานาปานสติโยมรู้ลมหายใจโยมเรื่อยๆนี้เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมการพึ่งตนพึ่งธรรมคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ซึ่งพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้เอาใจมารู้ลมหายใจตรงนี้เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมแล้วเข้าใจไหมนี่ดังนั้นถึงแม้เราจะยังไม่ดีอยู่แต่เราก็พึ่งตัวเราเองได้อานาปานสติพระองค์บอกว่าอานาปานสติบริบูรณ์เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์เจ็ดแปลว่าองค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์องค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชาวิมุตตินั้นบริบูรณ์โยมหลุดพ้นได้เลยเพราะยังไงโยมก็ตายถูกต้องไหมทุกคนในห้องนี้ตายหมดนะพวกเราพึ่งพาคุณหมอก็ประคองเราได้พักหนึ่งและพวกเราก็ต้องตายอยู่ดีนะคุณหมอที่ช่วยประคองเราก็ต้องตายตามเราไปอยู่ดีใช่ไหมเพราะนั้นทุกคนเดินไปสู่ความตายหมดนี่ไงแต่ทุกคนเหมือนกำลังงอมืองอเท้าไม่มีใครอยากเอาชนะความตายใช่ไหมองค์ความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่ป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 ไล่มาจนถึงปริญญาตรีโทเอกทำให้เราพ้นจากความตายได้ไหมไม่ได้ต้องตายอยู่ดีแต่องค์ความรู้ของพระศาสดาตรงนี้ใครรู้คนนั้นเข้าถึงความไม่ตายได้นี่อมตะธรรม
ดังนั้นบุคคลเดียวที่สอนเราเรื่องความไม่ตายคือพระพุทธเจ้าพระองค์สอนเหตุเกิดของความตายและเหตุดับของความตายอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสมุทัยตรัสบอกเหตุเกิดของความตายว่าตายเกิดมาได้ยังไงและนิโรธบอกเหตุดับของความตายความตายจะดับไปได้อย่างไรความตายมีเพราะอะไรโยมเห็นกระดาษนี้มะกระดาษนี้เสื่อมได้มะเสื่อมได้เสื่อมแล้วหยุดเสื่อมมะเสื่อมได้เรื่อยๆใช่ไหมเสื่อมได้เรื่อยๆขณะที่มันเสื่อมเรื่อยๆที่สุดหมดไปมะหมดคือดับหมดหายไปถูกต้องมะตัวตนของกระดาษเมื่อกี้มีชั่วคราวใช่ไหมชั่วคราวสิ่งชั่วคราวเนี่ยต่างจากรูปเรามะรูปกายมะไม่ต่างรูปเราก็มีเกิดใช่ไหมแล้วมีดับใช่ไหมกระดาษนี้เสื่อมได้จนกระทั่งหมดไปความหมดไปของมันเนี่ยมีเพราะอะไรมีเพราะเสื่อมใช่ไหมถ้าไม่เสื่อมจะมีดับไหมถ้าไม่เสื่อมมีดับได้ไหมได้ไหมไม่ได้ดังนั้นเสื่อมจึงมีดับใช่ไหมเสื่อมมาก่อนดับตามมาใช่ไหมเสื่อมจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้มีธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือดับใช่ไหมฟังดีๆนะแล้วเสื่อมมีเพราะอะไรโยมเสื่อมมีเพราะอะไรเสื่อมมีเพราะเกิดเดิมมันไม่ใช่กระดาษใช่ไหมมันถูกทำให้มาเป็นกระดาษคือมีกระดาษมีการเกิดขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกระดาษเกิดกระดาษต้องเสื่อมใช่ไหมแต่นั้นความเสื่อมมาจากอะไรเกิดถูกต้องไหมถ้าไม่เกิดจะมีเสื่อมไหมไม่มีโยมมีปัญญาแล้วนะเนี่ยนี้เป็นปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสเรียกว่านิพเพธิกปัญญาใช้ได้เลยเกิดจึงเป็นเหตุของความเสื่อมใช่ไหมพระองค์เรียกเกิดคือธรรมอันเป็นเหตุเสื่อมคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุใช่ไหมเพราะมีเกิดจึงมีเสื่อมเพราะมีเสื่อมจึงมีดับใช่ไหมตัวตนที่มีขึ้นแล้วหายไปพระองค์เรียกว่าอะไรเรียกด้วยคำเดียวว่าอนัตตาพระองค์บอกว่าสิ่งใดไม่เที่ยงคือเสื่อมเนี่ยสิ่งนั้นเป็นทุกข์คือแตกสลายดังนั้นถ้ากระดาษเนี่ยมันไม่เที่ยงเรื่อยๆมันเปลี่ยนเรื่อยๆมันเปลี่ยนเรื่อยๆที่สุดมันเป็นไงแตกสลายหมดไปไม่มีนิโรธดับสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเห็นนะสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตาจึงเป็นธรรมะที่เป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์เพราะสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาและธรรมะที่เป็นทุกข์คือธรรมะที่เป็นอนิจจังใช่ไหมคือเสื่อมและธรรมะที่เป็นอนิจจังคือธรรมะที่มีการเกิดใช่ไหมที่มีการเกิดเสื่อมดับอนัตตาพระองค์บอกว่าถ้ารูปเป็นอัตตาคือเป็นตัวตนเที่ยงแท้ถาวรแล้วไซร้รูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธเข้าใจไหมดังนั้นอนัตตาสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยจะต้องมีทุกขังมีอนิจจังและมีเกิดปรากฏเกิดเสื่อมดับเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นใช่ตัวเราไหมเพราะอะไรพระองค์อธิบายอย่างนี้พระเจ้าถามสาวกว่าเธอเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกบอกเห็นพระเจ้าถามเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึกถ้าโยมเห็นคนลากเอากิ่งไม้ไปเผาโยมรู้สึกเจ็บไหมไม่เจ็บพระเจ้าก็ถามง่ายๆว่าเป็นเพราะอะไรทำไมไม่เจ็บโยมลองตอบสิเหมือนกับสาวกไหมก็มันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราใช่ไหมนั่นแหละพระเจ้าเรียกมันว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตาไอ้กิ่งไม้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของเรา3อันเนี้ยพระองค์เรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะความยึดถือในความเป็นตัวตนเห็นไหม
วันนี้พวกเรามาที่เนี่ยเดินมาหรือเปล่านั่งรถมาใช่ไหมใครมารถส่วนตัวบ้างเยอะมารถส่วนตัวใช่ไหมโยมมารถส่วนตัวออกไปปุ๊บรถโยมถูกทุบเจ็บไหมเขาทุบโยมหรือเปล่าแต่ทุบของเราเห็นไหมอุปทานเกิดขึ้นไหมทุกเกิดใช่ไหมทุกเพราะอะไรเพราะรถของฉันไอ้เพื่อนเราที่ไม่ใช่รถของเพื่อนทุกไหมไม่ทุกไม่ใช่รถของฉันคนแจ้งความคือใครคือโยมเพราะรถของฉันใช่ไหมเพราะโยมมีฉันทราคะพระองค์บอกฉันทราคะคืออุปทานการที่โยมมีความยึดมั่นว่านี่รถของเราเนี่ยคือโยมกำลังมีฉันทะกับราคะความพอใจและพอใจอย่างยิ่งแต่ถ้ารถคนอื่นไม่เกี่ยวไม่ใช่รถของฉันไม่เดือดร้อนใช่ไหมนี่แหละเราสะพายกระเป๋ามากระเป๋าเราหายทุกไหมทุกเวลาไปเดินห้างตาสัมผัสกระเป๋าพอใจไหมเริ่มพอใจพระเจ้าบอกผัสสะเกิดปั๊บเวทนาเกิดเห็นนะพอใจปุ๊บเนี่ยอะไรเกิดตามมาอยากได้ตัณหาความอยากตามมาใช่ไหมเนี่ยเห็นนะมีในตัวเราไหมมีพระองค์บอกว่าผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาจริงไหมจริงเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาจริงไหมจริงโยมกำลังหิวมาเนี่ยได้กลิ่นอาหารมาพอใจไหมเกิดความอยากไหมอยากกินใช่ไหมผัสสะทางจมูกเกิดเวทนาเกิดตัณหาจริงไหมจริงกำลังหิวมาได้กลิ่นอุจจาระมาพอใจไหมอยากกินไหมไม่อยากเห็นไหมทำไมไม่อยากกินน่ะเพราะว่าเกิดเวทนาอันเป็นทุกข์ไม่ชอบดังนั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยมีทั้งรสอร่อยและอาทินวะคือโทษรูปสวยรูปไม่สวยกลิ่นหอมกลิ่นไม่หอมกลิ่นหอมก็เรียกว่ารสอร่อยของรูปรสอร่อยของเสียงกลิ่นเหม็นก็อาทินวะโทษของมันในฝั่งของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เป็นฝั่งน่ารักน่าปรารถนาน่าพอใจนะเป็นที่โยนตาโยนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจพระองค์เรียกมันว่ากามคุณของกามส่วนตัวกามที่แท้จริงเกิดจากอะไรเกิดจากตากระทบรูปที่น่าพอใจแล้วเกิดการปรุงขึ้นแล้วเราพอใจในการปรุงหรือเมื่อกี้กลิ่นกระทบจมูกโยมแล้วโยมก็ปรุงขึ้นถ้าได้กินเนี้ยอร่อยแน่เลยแล้วเราพอใจในการปรุงพระเจ้าบอกนี่แหละคือตัวกามที่แท้จริงพระองค์บอกว่าอารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้นหาใช่กามไม่รูปสวยกลิ่นหอมเสียงเพราะนี่ไม่ใช่กามพระองค์บอกว่าอารมณ์อันวิจิตรเหล่านี้มันก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้นพระองค์เรียกมันว่ากามคุณไม่ใช่กามบุคคลผู้มีปัญญาจึงนำออกเสียซึ่งฉันทะความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้นแต่ร่างกายเรายังต้องเลี้ยงดูต่อไปใครก็อยากกินของอร่อยใช่ไหมแล้วเราจะไม่กินยังไงเราก็ต้องกินวิธีกินที่ถูกต้องพระเจ้าสอนยังไงข้อเดียวง่ายๆกินที่ถูกต้องทำยังไงโภชเนมัตตัญญุตากินพอดีนะโยมอยากจะกินของอร่อยก็กินไปกินพอดีถูกต้องแต่ถ้าโยมบอกว่าโอ้ยดิฉันจะขัดเกลากิเลสจะกินแต่ของไม่อร่อยนะแต่กินเกินพอดีก็ผิดอีกดังนั้นวิธีรับประทานหรือการกินง่ายๆก็คือทานพอดีทานพอดีทำยังไงกินพอดีพระเจ้าสอนยังไงเห็นไหมพระเจ้าสอนหมดธรรมะลึกซึ้งปราณีตจนแบบธรรมะแบบชาวบ้านเลยพระองค์บอกว่า
เป็นให้เธอเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยเวลากินอย่าอัดจนเต็มกระเพาะถามคุณหมอได้ว่าการมีกระเพาะให้พร่องหน่อยเนี่ยอาหารจะย่อยง่ายใช่ไหมไม่ใช่อัดจนเต็มเห็นนะพระเจ้าเนี่ยรักษาสุขภาพเราด้วยให้เรามีสุขภาพที่ดีเวลากินเสร็จแล้วพระเจ้าให้ทำอะไรพระองค์ให้ไปเดินจงกรมอาหารจะย่อยง่ายอาพาธจะน้อยสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นานเป็นผู้อดทนต่อการทำความเพียรอดทนต่อการเดินทางไกลเห็นไหมประโยชน์ในการเดินจงกรมดังนั้นเวลาอิ่มแล้วให้เราเดินออกกำลังกายเวลาเดินเรานักภาวนาเราก็เดินภาวนาไปด้วยเดินรู้ลมหายใจรู้การก้าวเดินแต่ละก้าวได้หมดเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนชื่อว่ามีสติสัมปชัญญะแล้วเห็นไหมนี่การภาวนายากไหมไม่ยากแต่เทวดากามภพเขาไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยดังนั้นถ้าโยมภาวนาโยมกำลังขยับชั้นเป็นอริยบุคคลแล้วเห็นนะง่ายมากดังนั้นถ้าอยากจะเป็นอริยบุคคลทำง่ายๆคือกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองชื่อว่าเรากำลังเจริญกายคตาสติชื่อว่าเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ชื่อว่าเรากำลังอยู่กับกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงเรากำลังสร้างกรรมดีซึ่งมีอานิสงส์มากมหาศาลทำไมเราจะต้องเป็นอริยบุคคลเราเป็นคนดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้เหรอเคยสงสัยไหมบอกท่านอาจารย์มาสอนนิพพานทำไมนะเอานิพพานไปทำอะไรมีคนเคยถามอาตมาว่าอาจารย์อยากได้นิพพานไปทำอะไรอาตมาก็เลยถามว่าแล้วโยมอยากได้อะไรในชีวิตอยากได้บ้านพังไหมได้รถมารถพังไหมได้คู่ครองมาคู่ครองตายไหมตายโยมกำลังได้สิ่งที่ตายมาครอบครองใช่ไหมพระเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ยกำลังแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐแสวงหาสิ่งที่แก่ที่เจ็บที่ตายที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอะไรเล่าเป็นของที่แก่ที่เจ็บที่ตายบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์แก่เจ็บตายไหมได้ทรัพย์มาแล้วทรัพย์หายไปไหมหายแหมได้ทรัพย์มาดีค่อยๆบินหนีออกไปอยากให้ทรัพย์บินหนีออกไปไหมอยากสำเร็จสมปรารถนาไหมวิธีสำเร็จสมปรารถนาทำอย่างไรต้องไปบนไหมต้องไปบวงสรวงไหมไม่ต้องไปบูชาอะไรไหมไม่ต้องทำอย่างไรพระศาสดาให้ทำ5 อย่างเหตุสำเร็จสมปรารถนาทดลองเลยนะออกจากห้องประชุมไปวันนี้เราจะสมาทานเหตุสมปรารถนา5 ประการอยากทำไหมอยากสำเร็จไหมเอาไปทำนะ 1. พระผู้มีพระภาคให้มีศรัทธาสัมปทาแปลว่าเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตและคำสอนของตถาคตเชื่อหรือยังเชื่อเพราะเราศรัทธาพระพุทธเจ้าใช่ไหม 2. พระองค์บอกให้เรามีศีล 5ศีลสัมปทาชี้ไปที่ศีล 5นะข้อ 3. พระองค์ให้เรามีสุตตะคือคำสอนของตถาคตพุทธวจนะคำที่ออกจากตถาคตสุตตะนะสุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทละนี่คือประเภทของคำพระพุทธเจ้ารวมเรียกด้วยคำเดียวว่าสุตตะอันที่ 4พระองค์บอกให้เรามีอะไรมีจาคะจาคะคือการเสียสละการแบ่งปันการสละออกเรามีมากแล้วเราต้องแบ่งปันแบ่งเพื่ออะไร
เพราะเรากำลังจะบอกว่ากายนี้ไม่ใช่เราเราก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ของเราแต่ของเรามีนี่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมนี่ก็ของเรานี่รถเรานี่บ้านเรานี่บุตรภรรยาข้าทาสบริวารโอ้ของเราเต็มเลยใช่ไหมพระเจ้าก็ว่าอ่ะสละออกซะคำข้าวที่เรากำลังจะกินเนี่ยแม้คำข้าวคำสุดท้ายที่เราจะกินเนี่ยแต่มีปฏิฆาหกคือผู้รับทานยังรออยู่เนี่ยเขาก็จะแบ่งคำข้าวแม้นั้นก่อนบริโภคเนี่ยพระองค์ให้เรารู้จักแบ่งคำข้าวให้เรารู้จักเสียสละก่อนที่เราจะบริโภคนี่เป็นการฝึกการละความตระหนี่อันเป็นมลทินพระองค์ต้องการให้เราละความตระหนี่ซึ่งอานิสงส์ของการละความตระหนี่คือการได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่ที่ตรัสไว้ในเรื่องของภิกขุผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดอานิสงส์5ประการจะได้การละความตระหนี่อันเป็นมลทินเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่นี่คือจาคะสัมปทาข้อที่4ของเหตุสมปรารถนาข้อที่5สุดท้ายคืออะไรปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคืออะไร 1. ละนิวรณ์5อกุศล5ประการ 2. เห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับเห็นสัจจะความจริงคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปการเห็นตรงนี้ชื่อว่ามีปัญญาเราทำแค่นี้ลองดูซิชีวิตโยมจะดีขึ้นไหมและคิดอะไรแล้วปรารถนาอะไรแล้วจะประสบผลสำเร็จไหมไปพิสูจน์ข้อธรรมะของตถาคตและเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเลิกดีมงคลดีตัวเลขดวงดาวเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวแต่ก็เห็นทำกันจังเลยใช่ไหมตัวเลขดวงดาวไม่เกี่ยวตกลงแล้วอะไรเกี่ยวล่ะเลิกดียามดีอยู่ที่อะไรตัวเราทำอะไรตัวทำอะไรกุศลหรืออกุศลกุศลสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้านั้นเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นดังนั้นอยากทำบุญบ้านขึ้นมาจำเป็นต้องดูเลิกดูยามดูเวลาอะไรไหมต้องไปให้หมอดูมานั่งดูดวงดาวตัวเลขอะไรไหมไม่ต้องโยมต้องกลับมาทำอะไรกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งใจรักษาศีล5เวลานั้นเลยตั้งใจขึ้นเมื่อใดเวลานั้นคือเวลาที่พระองค์บอกว่านั่นคือเลิกดีมงคลดีแล้วใช่ไหมอยากออกรถใหม่อยากขึ้นบ้านใหม่อยากเปิดสำนักงานใหม่ทำเลยแต่ถ้าโยมไปใช้วิธีอื่นหมอเขาบอกว่าต้องนะเวลานี้วันนี้นะเท่านี้นาฬิกานะแต่โยมยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมายังเมากันอยู่เลยเลิกดีมันจะดีไหมเนี่ยดูท่าจะไม่ดีดังนั้นถ้าเราประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจไม่มีทางเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีได้เลิกดียามดีมงคลดีจึงอยู่ที่ตัวเราประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือไม่อันเนี้ยพวกโยมทั้งหลายต้องไปสอนต้องไปบอกต้องช่วยกันอันดับแรกสอนตนเองก่อนแล้วก็สอนผู้อื่นต่อไปเราต้องช่วยขยายผลเพราะพระธรรมของพระองค์เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลเป็นเอหิปัสสิโกควรเรียกกันเข้ามาดูวันนี้เรามีผู้นำเป็นคุณหมอที่ชวนพวกเราเข้ามาดูในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมอันประเสริฐที่ไม่ประกอบด้วยการเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงตลอดกาล
อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้นี่คือความประเสริฐของพระธรรมของศาสดาเราดังนั้นสัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรมตัวกรรมก็คือตัวอารมณ์ที่เรากำลังคิดกำลังนึกอยู่นั่นเองดังนั้นเวลาคิดนึกเรื่องใดเราต้องคิดนึกเรื่องอะไรเรื่องที่เป็นกุศลใช่ไหมอย่านึกเรื่องอกุศลเวลาอากุศลเกิดขึ้นมาในใจแล้วพระองค์ให้เราทำอย่างไรให้เราเนี่ยใช้ฉันทะคือความพอใจวายามะคือความเพียรอุตสาหะคือความพยายามอุโสลหีคือความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีคือความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อละอกุศลนั้นเสียโดยด่วนเหมือนบุรุษที่กำลังมีไฟไหม้ลุกโผล่เสื้อผ้าหรือไฟที่กำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะบุรุษนั้นต้องทำอย่างไรต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทางเพื่อจะดับไฟนั้นเสียถูกต้องไหมนั่นแหละพวกเราก็เหมือนกันอุปมาฉันใดก็ฉันนั้นเกิดอกุศลในใจแล้วต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะอะไรเพราะถ้าร่างกายโยมตายไปในวินาทีนั้นจิตของโยมที่โยมกำลังยึดถืออยู่มันไปตั้งอาศัยในอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่ซึ่งอกุศลนั้นจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยคติภายหน้าของเรากำลังเป็นทุกขติอันตรายไหมอันตรายสัตว์นรกเกิดแล้วอยู่นานทุกข์ทรมานมากพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายเหมือนการถูกจองจำอยู่ในนรกกำเนิดฌานหรือเปรตวิสัยทารุณที่สุดแล้วสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยแก่เจ็บตายไหมแก่เจ็บตายสัตว์นรกตายแล้วไปเกิดที่ไหนพระองค์บอกเกิดเป็นสัตว์นรกต่อหรือเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยปริมาณเท่ากับดินในมหาปฐพีทั้งโลกส่วนสัตว์นรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยที่หลุดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดานั้นมีจำนวนเพียงแค่เศษดินปลายเล็บพระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกอย่างไหนมากกว่ากันทั้งโลกมากกว่าใช่ไหมแต่สัตว์นรกลงไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดามีแค่นี้ที่เหลือเกิดซ้ำส่วนมนุษย์และเทวดานั้นเวลาตายเกิดใน3คติข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพีมนุษย์และเทวดาที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือมาเป็นเทวดาซ้ำเนี่ยมีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บน้อยมากเห็นไหมดังนั้นนี่คือความจำเป็นที่โยมจะต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้เป็นคนดีที่ดีแบบพระพุทธเจ้าบอกดีคือคุมกายวาจาใจไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาและมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพราะพระพุทธเจ้านั้นสอนไม่มีผิดเราจะไม่พึ่งองค์ความรู้ของใครในการที่จะเดินสู่หนทางความหลุดพ้นจากความตายนอกจากพระพุทธเจ้าถ้าโยมเป็นผู้ไม่หวั่นไหวอย่างนี้โยมกำลังได้เป็นอริยบุคคลขั้นต้นคือโสดาบันดังนั้นโสดาบันมีคุณสมบัติง่ายๆเพียงแค่โยมเนี่ยเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้าในองค์พระธรรมที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าพุทธวจนะในองค์พระสงฆ์ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบตามพระธรรมและมีศีลอันเป็นที่รักของอริยะคือตัวศีล5ท
ำแค่นี้ใครมีคุณสมบัตินี้ในตนบุคคลนั้นให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรกเป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าไม่มีภพที่8ของโสดาบันแย่ที่สุดก็เกิดอีกไม่เกิน7คราวใน7คราวนั้นเทเวจะมนุษย์เสจะเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างปิดประตูอบายนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยไม่ไปเกิดแล้วดังนั้นถ้าโยมแตะโสดาบันก็คือแตะอรหันต์แต่อย่างช้าคืออีกเกิดอีก7ครั้งไม่มีครั้งที่8ความเพียรของโยมไม่เป็นหมันเปล่าไม่สูญเปล่าวันนี้เราทำความเพียรมาเพื่อการทำการงานอาชีพพอเกษียณแล้วหมดไหมหมดไม่มีอะไรได้ทรัพย์มาแล้วก็หายไปแต่ถ้าโยมได้อริยทรัพย์ติดตัวโยมไปตลอดเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมความทุกข์ในชีวิตจะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำฉะนั้นโสดาบันจึงมีคุณวิเศษตรงนี้คุณวิเศษของโสดาบันเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้านั่นคือเราจะเข้าถึงความไม่ตายอมตะธรรมการเกิดของเรามีจำกัดและโสดาบันเนี่ยเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมไม่ได้มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวจึงบอกว่าโยมต้องทำความดีให้แตะระดับที่เสื่อมไม่ได้นะโยมต้องทำความดีแบบว่าประเภทไม่เสื่อมคืออริยบุคคลขั้นต้นโสดาบันแค่นั้นเองคือโยมวางความเชื่อความเลื่อมใสผิดไปที่ผิดเนี่ยโยมวางทิ้งไปเลยแล้วมาเลื่อมใสและนับถือสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นอาตมาไม่ได้มาแนะนำให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ผิดหรือเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่ควรเลื่อมใสพระพุทธเจ้าควรเลื่อมใสไหมพระธรรมของพระองค์ควรเลื่อมใสไหมพระสงฆ์ที่เดินตามพระองค์เป็นอย่างดีควรเลื่อมใสไหมควรดังนั้นอาตมาบอกสอนให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเลื่อมใสไหมใช่พระพุทธเจ้าเคยเบียดเบียนเราด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไหมไม่เคยมีแต่เมตตาสัตว์โลกพระธรรมของพระองค์ทำความเดือดร้อนให้เราไหมไม่มีใครเคยถูกเอาไปเข้าคุกเพราะการไม่ฆ่าสัตว์ไหมมีใครเคยถูกจับเพราะการไม่ขโมยไหมไอ้คนนี้ไม่ขโมยเอามันไปติดคุกมีไหมมีแต่ว่าไอ้คนนี้ขโมยเอาไปติดคุกใช่ไหมคนนี้ฆ่าเอาไปติดคุกเห็นไหมโยมกำลังมีธรรมะที่ทำให้โยมไม่มีความทุกข์ศีลห้าเห็นนะดังนั้นพระพุทธเจ้านำความสุขมาให้ในชีวิตเราไหมนำความสุขและท่านควรเป็นบุคคลผู้ที่เราเลื่อมใสไหมล่ะควรเรากราบไหว้พระธรรมสอนเราได้ใช่ไหมสอนเราได้ตามบ้านมีบ้านเล็กๆอยู่หัวมุมบ้างไหมมีบ้านน้อยๆมาเรียกบ้านนกไหว้มาหลาย10 ปีเขาเคยสอนอะไรเราไหมไม่เคยเลยนั่งเงียบเลยเนาะจะป่วยจะเจ็บก็ไม่เคยสอนเราใช่ไหมไม่เคยสอนโยมว่ามีอะไรอยู่ในนั้นไหม ไม่แน่ใจใช่ไหมมีเทวดาอยู่ในนั้นไหมถ้าโยมไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ในนั้นเนี่ยโยมน่าไปเกิดไหม
ไปปัดกวาดเช็ดถูมันบ้างไหมไม่เคยเลยสกปรกก็สกปรกนกก็ขี้บางทีแมวก็โดดขึ้นไปขี้ไปปัสสาวะบ้างใช่ไหมเทวดาเนี่ยพระเจ้าบอกเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์เขาจะมานั่งจับเจ้าอยู่ในนั้นเหรอใช่ไหมเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้โยมเป็นไปไม่ได้นะแล้วเราควรเคารพไหมแต่เย็นนี้กลับไปก็ไหว้เหมือนเดิม เพราะว่าหวั่นไหวหวาดเสียวใช่ไหมลองตัดใจวันนี้ตายเป็นตายไม่ไหว้โยมลองดูซิจะตายไหมโยมว่าโยมตายไหมไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้หรอกเนาะไม่ใช่ตายเพราะการไม่ไหว้แต่ตายเพราะเหตุปัจจัยใช่ไหมแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเราต้องมีปัญญาหน่อยโยมใช่ไหมเทวดาประจำตัวมีไหมถ้าโยมทำบุญสุนทานได้ไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ประจำตัวในกอเนี่ยเครียดไหมเครียดมันจะอาบน้ำจะขี้จะปัสสาวะอะไรก็ต้องตามมันไปตลอดเลยใช่ไหมมันเป็นฐานะที่เป็นไปได้ไหมที่จะต้องมีเทวดามานั่งเฝ้าเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยโยมนะใช่ไหมเนี่ยความเห็นที่ไม่ถูกต้องแบบนี้โยมการแผ่เมตตาที่พระเจ้าบอกเทวดารักษาเนี่ยไม่ใช่เขามานั่งประจำตัวเราอยู่นะเขาไม่มีหน้าที่อย่างนั้นแต่เกื้อกูลกันได้นะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์เทพพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีศาตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นมีสีหน้าผุดผ่องไม่หลงกระทำกาละถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปย่อมไปบังเกิดในพรหมโลกนี่คืออานิสงส์11ประการของการเจริญเมตตาอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่ามีเทวดามาประจำตัวเราไม่ขนาดนั้นนะแม้ดูเราจะมีอภิสิทธิ์ชนเหลือเกินนะมีเทวดามาเดินตามต้อยคุ้มครองนะเพราะนั้นเทวดามี3อย่างที่ดีกว่ามนุษย์พระองค์ตรัสว่าคือสุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ส่วนมนุษย์มีอะไรที่ดีกว่าเทวดามนุษย์มีอะไรที่ดีกว่า3อย่างเหมือนกัน 1. เป็นผู้มีสติ 2. มีความกล้าหาญ 3. มีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดดังนั้นเวลาเทวดาเขากำลังจะตายเขาอยากไปเกิดเป็นอะไรโยมเขาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ทราบไหมว่ามนุษย์คือสุคติของเทวดาพระพุทธเจ้าเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังเนี่ยเทวดาเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยประแงบอยู่เนี่ยนะแล้วเวลามีเทวดาอีกคนมาเยี่ยมเนี่ยเทวดาคนที่มาเยี่ยมเนี่ยเขาบอกให้เธอไปสู่สุคตินะภิกขุก็เลยงงนะโอ้โหเทวดามันก็หรูแล้วนะใช่ไหมอะไรมันก็เป็นทิพย์เหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีอานุภาพใช่ไหมแล้วสุคติของมันคืออะไรอีกล่ะอะไรจะสูงเขาอีกพระเจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์แล้วเทวดาโยมวิ่งไหว้เทวดาใหญ่เลยนะจริงๆแล้วเทวดาเนี่ยไหว้มนุษย์พระเจ้าตรัสไว้อย่างไรเทวดาไหว้มนุษย์ที่มีคุณสมบัติอย่างไรมีศีลท้าวสักกะเทวราชเดินลงมาจากเวชยันตราปราสาทประนมมือไหว้ไปทุกทิศมาตุลีเทพบุตรถามท้าวสักกะว่าท้าวสักกะไหว้ใครไม่เห็นมีอะไรเนี่ยไหว้อากาศหรือไงเนี่ยไม่มีอะไรเลยเห็นนะท้าวสักกะเวลาไหว้ใครเป็นราชาของเทวดาในชั้นดาวดึงส์จะไหว้ใครอีกนะไม่เห็นมีอะไรเลยมองไปก็โล่งๆแต่ประนมมือไหว้ไปรอบเลยก็เลยถามว่าท้าวสักกะไหว้ใครท้าวสักกะตอบว่าอะไรตอบลูกน้องตัวเองว่าไหว้มนุษย์ผู้มีศีลไหว้นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ไหว้พระเสขะคืออริยบุคคลขั้นต้นไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้าเห็นไหมเขาต้องมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนไหมไม่ต้องเพราะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม
แค่โยมตั้งเจตนานั้นคือกรรมเกิดขึ้นแล้วโยมตั้งเจตนาจะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประนมมืออัญชลีหรืออภิวาทไปทางทิศใดตรงนั้นก็คือสำเร็จประโยชน์แล้วใช่ไหมเราไปวิเวกตามป่าเขาระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยากเคารพเราก็กราบด้วยเจตนาเคารพตรงนั้นโยมไปเห็นอ้าวภิกษุรูปนี้กำลังกราบต้นไม้สงสัยจะไหว้ต้นไม้เคารพต้นไม้ละสิไม่ใช่ใช่ไหมหรือกราบไปในที่โล่งๆอ๋อนี่เคารพทิศพระสารีบุตรยังเคยถูกโจทย์ว่าเคารพทิศไม่ใช่เพราะเจตนาท่านกำลังเคารพใครพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนท้าวสักกะประนมมือไหว้ไปทุกทิศท้าวสักกะไหว้ใครไหว้พระพุทธเจ้าไหว้มนุษย์ผู้มีศีลไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมเห็นนะแค่โยมเป็นอุบาสกเป็นผู้ชายดีๆที่ดูแลภรรยาโดยชอบธรรมเทวดาจะไหว้โยมตกลงแล้วเราวิ่งไหว้เทวดากันเนี่ยใครไหว้ใครก็ไม่รู้งงกันไปหมดแล้วนะใช่ไหมดังนั้นถ้าโยมทำตัวดีอยู่ในศีลในธรรมเทวดาไหว้เราเข้าใจไหมวันนี้ให้องค์ความรู้พวกเราไปพวกเราจะได้มีปัญญาแบบพระพุทธเจ้าพระตถาคตบอกว่าการแสดงธรรมเนี่ยที่บริสุทธิ์คือการแสดงธรรมให้คนเข้าใจไม่ใช่แสดงธรรมให้คนศรัทธาพระมหากัสสปะมีการแสดงธรรมเหมือนตถาคตคือแสดงธรรมให้คนเข้าใจดังนั้นการแสดงธรรมที่บริสุทธิ์คือแสดงธรรมเพื่อให้เขาเข้าใจวันนี้โยมเข้าใจธรรมะไหมเข้าใจไหนใครเข้าใจยกมือหน่อยโอ้โหพรึบทั้งห้องโยมรู้ไหมว่าความที่โยมมีกำลังในการเข้าใจธรรมะของตถาคตนี้เป็นคุณสมบัติของใครเป็นคุณสมบัติของโสดาบัน1 ใน 7 ข้อทิฏฐิอริยาคือทิฏฐิอันเป็นอริยะ7 ข้อข้อที่6ข้อที่7เรียกว่าภละ2 อย่างคือกำลัง2 อย่างกำลังอย่างที่1คือมีความต้องการหรือมีความอยากที่จะฟังธรรมของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่วันนี้โยมเดินทางมาจากที่ไกลบ้างที่ใกล้บ้างเรามาจากหลายๆที่เรามีความเพียรมีกำลังอยากมาฟังพุทธวจนะคำของตถาคตที่สาวกแสดงนี้คือกำลังข้อที่1ภละข้อที่1ภละข้อที่2คือมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรมโยมได้ความเข้าใจได้ความชื่นใจปิติใจอันเกิดจากธรรมะของตถาคตนี้เป็นกำลังข้อที่2ของโสดาบันดังนั้นในกำลัง7 ข้อเนี่ยการไม่ทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอย่าทะเลาะกันอย่าทิ่มแทงกันด้วยปากคือหอกพวกเราอาศัยปากเป็นหอกทิ่มคนโน้นทิ่มคนนี้นะวันนี้ในสังคมเรามีสื่อออนไลน์แล้วเราก็ใช้สื่อออนไลน์ของเราทิ่มแทงกันและกันใช่ไหมเขาสำรวจมาเราใช้สื่อออนไลน์ไปในทางอกุศลเนี่ย80 กว่า%นะเห็นไหมดีไหมไม่ดีสังคมวุ่นวายไหมวุ่นวายเห็นนะดังนั้นเราต้องใช้สื่อของเราไปในทางกุศลทางสร้างสรรค์เวลาใช้อกุศลเนี่ยใครได้รับผลก่อนตัวเราเพราะเวลาเราจะพูดอกุศลคิดก่อนไหมคิดขณะที่คิดนั้นคือวิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณไปตั้งในอารมณ์นั้นใช่ไหมวิญญาณไปตั้งในอารมณ์คือเจตนาปฏิทิตาคือเจตนาไปตั้งหรือปรารถนาไปตั้งตรงนั้นเป็นกรรมแล้วเราได้พบใหม่แล้วเราได้กรรมอันเป็นอกุศลแล้วดังนั้นเวลาเราทำอกุศลกับใครคนที่ได้รับก่อนคือตัวเองจำไว้ตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเวลาอกุศลเกิดในใจต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะเรากำลังได้พบอันเป็นอบาย
และผู้ที่จะไปเกิดตรงนั้นคือเราเองเพราะเวลาใครคิดอกุศลโยมไม่ได้คิดอกุศลเพื่อนโยมคิดอกุศลโยมต้องไปเกิดในอบายเหมือนเขาไหมไม่เกี่ยวก็ใครคิดคนนั้นก็รับไปสิจริงไหมคนนั้นคิดโยมได้รับยุติธรรมไหมไม่ยุติธรรมไม่เกี่ยวกันถูกต้องไหมทุกครั้งที่เขาคิดคือเขาสร้างกรรมใช่ไหมเป็นมโนกรรมใช่ไหมพระองค์บอกมโนกรรมแรงที่สุดเห็นนะทุกครั้งที่เขาคิดคือเขาสร้างกรรมเขาสร้างภพถูกต้องไหมโยมสามารถดึงความคิดของคนข้างๆโยมออกมาได้ไหมไม่ได้มีใครในโลกดึงความคิดของคนอื่นออกมาได้ไหมไม่ได้มีพิธีกรรมใดๆที่จะดึงความคิดของเราให้หมดจากอกุศลได้ไหมไม่ได้ดังนั้นบุคคลใดในโลกจะแก้กรรมหรือทำให้โยมสิ้นกรรมได้ไหมไม่ได้เพราะโยมคิดบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยคือพบใหม่เกิดกรรมเกิดดังนั้นการจะแก้กรรมสิ้นกรรมคนอื่นแก้ให้เราได้ไหมไม่ได้จำไว้ดีๆเพราะเรารู้จักเรื่องของกรรมแล้วว่ากรรมคืออารมณ์ของเรานั่นเองดังนั้นเวลาเราจะแก้กรรมโยมต้องแก้เองถูกต้องไหมอกุศลเกิดขึ้นกับเราต้องทิ้งเองถูกต้องไหมไม่ใช่ให้คนอื่นมาทิ้งแทนเรานะแล้วเราก็ทิ้งแทนคนอื่นไม่ได้ด้วยใช่ไหมแต่สอนได้บอกได้ใช่ไหมบอกให้เขาอยู่กับลมหายใจให้เขาละความเพลินทิ้งอกุศลเห็นโทษของอกุศลนะแล้วเจริญกุศลรู้ลมหายใจเข้าไว้สร้างความดีรักษาศีล 5ดังนั้นวิธีในการแก้กรรมดับกรรมสิ้นกรรมก็คืออริยมรรคมีองค์ 8พูดย่อเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญาพูดย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนาเหลือ1เดียวคืออานาปานสติดังนั้นถ้าอยากจะแก้กรรมสิ้นกรรมหมดกรรมดับกรรมให้กับตัวเองเจริญอานาปานสติอยู่บ้านทำได้ไหมอยู่ที่ทำงานทำได้ไหมจำเป็นไหมไปวิ่งหาเจ้าพ่อเจ้าแม่คนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจำเป็นไหมจำเป็นต้องประกอบพิธีกรรมใดๆไหมประกอบพิธีอยู่กับบ้านเจริญอานาปานสตินั่งในห้องเงียบๆนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอทั้งหลายจงทำความเพียรเผากิเลสอย่าเป็นผู้ที่เดือดร้อนใจในภายหลังเลยเห็นนะนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายพระผู้มีพระภาคสอนให้เราปรารภความเพียรวันหนึ่งนานไหมให้ทำนานไหมพระเจ้าขอเรานานเท่าไหร่ที่พระองค์ขอให้เราทำลัดนิ้วมือลัดนิ้วมือแค่นั้นเองโยมสละให้ได้ไหมได้ไหมได้นะวันหนึ่งเนี่ยลัดนิ้วมือโยมถ้าจำไม่ได้ก็แย่แล้วนะจากพระสูตรอะไรจากพระสูตรที่พระองค์บอกว่าถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่1วันเนี่ย1ลัดนิ้วมือแค่ลัดนิ้วมือและแนะนำให้พวกเราทำวันละกี่เวลา3เวลาเช้ากลางวันเย็นเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาดจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันและเวลาเย็นลัดนิ้วมือเช้าลัดนิ้วมือกลางวันลัดนิ้วมือเย็นสละได้ไหมได้นะขอให้นำไปประพฤติปฏิบัติแล้วชีวิตโยมจะดีขึ้นและเมื่อชีวิตโยมดีแล้วหรือเรารู้แล้วว่าความทุกข์ดับไปได้
ช่วยแนะนำคนอื่นด้วยเพราะเขาก็ยังมีความทุกข์ไม่น้อยไปกว่าเราถูกต้องไหมนั่นแหละแนะนำบุคคลที่เขาฟังเราญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารักอยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดไปในชีวิตแนะนำคนรอบๆข้างก่อนคนที่เรารักก่อนแล้วค่อยๆขยายวงออกไปแต่ใครมีเหตุปัจจัยที่จะขยายได้กับคนหมู่มากก็ทำเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านเราเปิดเสียงตามสายในหมู่บ้านได้เราประชุมลูกบ้านได้เราประกาศคำของตถาคตได้คำของพระศาสดาของเราชักชวนมหาชนไปในทางเจริญไม่ใช่ชักชวนไปในทางเสื่อมใช่ไหมมีแต่ความเจริญเข้ามาสู่สังคมทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นสังคมก็เป็นสุขเราก็เป็นสุขเพราะนั้นประเทศชาติก็จะมีแต่สิ่งดีๆถูกต้องไหมนั่นแหละขยายไปเรื่อยๆเชื่อมั่นในบารมีพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ตรัสว่าคำของตถาคตยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองอย่าปิดบังคำตถาคตเปิดเผยไปไม่ต้องไปกลัวอย่าไปอายที่จะทำความดีอย่าไปอายที่จะเปิดเผยคำที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงโยมต้องอายที่จะกระทำความไม่ดีอายที่จะพูดไม่ดีนี้ต่างหากที่ควรอายวันนี้สังคมเราไม่ค่อยอายในการพูดมิจฉาวาจาเราไม่อายในการพูดโกหกพูดยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อแต่เรามาอายในการพูดดีสัมมาวาจาใครพูดดีใครทำดีโอ้ยจะไปเป็นมหาแล้วมั้งเนี่ยจะบวชแล้วมั้งเนี่ยจะไปเป็นชีแล้วมั้งเนี่ยเรากระแนะกระแหนกันนั่นเราเบียดเบียนกันด้วยวาจาแทนที่จะส่งเสริมกันสรรเสริญคนทำความดีพูดดีเห็นใครพูดดีต้องสรรเสริญต้องน้อมมาทำส่วนใครยังไม่ดีเราก็ไม่ไปว่าเขาแต่เราจะสรรเลขธรรมคือน้อมเข้ามาในตัวว่าเห็นผู้อื่นทำไม่ดีเราจะไม่ทำอย่างนั้นเห็นผู้นั้นพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นคนอื่นเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นคนอื่นพูดคำหยาบเราจะไม่พูดคำหยาบเห็นเขาพูดเพ้อเจ้อเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อเราจะเอาสิ่งนั้นที่เราสัมผัสเห็นมาสอนตัวเราว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นเราก็ต้องไม่ต้องกระทบกับใครใช่ไหมไม่ไปเบียดเบียนใครเห็นนะธรรมะนี้พระองค์เรียกสันเลขธรรมธรรมะเป็นเครื่องขูดเกลานี่แม้เธอจะอยู่ในฌาน1 2 3 4พระองค์บอกว่าเธออย่าคิดว่าเธอกำลังอยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลานะยังเธออยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้นแต่ถ้าเธอมาทำสันเลขธรรมเนี่ยเธออยู่ด้วยธรรมะเครื่องขูดเกลาดังนั้นถ้าต้องการขูดเกลากิเลสทำอย่างนี้นะดังนั้นสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสร้างเหตุปัจจัยอันเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตนเองและสังคมด้วยการมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ในคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอนุโมทนาสาธุ